เมื่อตลาดหุ้นไทยงบไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 หรือพูดง่ายๆงบปีประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มแบงก์นะครับ มันจะมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจอยู่บ้างเดี๋ยวเราลองดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราห่างหายกันสักพักหนึ่งเลยนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับด้วยความที่งบไตรมาสที่ 4ของกลุ่มธนาคารเนี่ยได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือพูดง่ายๆครับงบปี 2567 ประกาศออกมาแล้วสำหรับในส่วนของกลุ่มแบงก์นะครับวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันกันนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมมันจะมีหุ้นตัวไหนที่ดูน่าสนใจอยู่บ้างนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถึงตรงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันสำหรับคนที่สนใจนะครับใครก็ตามนะครับที่คุณคิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบฟรีๆนะครับต้องบอกว่าผมมีทำคลาสหนึ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคลาสนี้คุณสามารถขอเข้าเรียนฟรีได้เลยนะครับระยะเวลาในการเรียนจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับโดยเรียนรู้ผ่านวิดีโอกันนะครับสำหรับคลาสที่ชื่อว่าสอนเล่นหุ้นมือใหม่ by Coach Bond นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า new นะครับหรือว่า NEW นะครับพอทักเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวแอดมินจะจัดให้เลยนะว่าคุณจะสามารถเรียนรู้ได้ยังไงซึ่งสไตล์การสอนก็เป็นรูปแบบแบบชิลๆสบายๆนะครับไม่ได้จริงจังอะไรมากมายเนาะซึ่งต้องย้ำเลยนะว่าเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ในการลงทุนเลยนะครับก็ขอให้คุณโชคดีกับคลาสฟรีตรงนี้นะครับและอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปครับว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับและแชร์มุมมองส่วนตัวของผมว่าจริงๆแล้วในมุมมองส่วนตัวของผมตัวไหนกันแน่ที่มันดูมีความน่าสนใจในสภาวะปัจจุบันตอนนี้นะครับและก็ต้องขอย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับและนี่ครับคือผลประกอบการที่ออกมาที่ผมสรุปให้นะครับสำหรับงบ Q4 ที่เกิดขึ้นเนาะซึ่งต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างนี้นะครับว่านี่ครับ12บริษัทในกลุ่มแบงก์เนาะผมก็เรียงตามลำดับนะว่าตัวไหนเนี่ยที่ performance ออกมาเมื่อเทียบกับปีก่อนเนาะออกมาเติบโตค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งก็จะพบเจอว่าอันดับ1เนี่ยจะเป็น CIMB นะอันดับ2คือ KTB อันดับ3คือ KBank อันดับ4คือ TTB อันดับ5คือ BBL อันดับ6นี่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ TCAP นะแต่ด้วยความที่งบเขายังไม่ออกมาเนาะผมก็เลยแบบไม่เป็นไรมันก็อ้างอิงจากตาราง Excel ข้อมูลเก่าด้วยเช่นเดียวกันอันดับ7เนี่ยก็คือไทยเครดิตนะครับอันดับ8 SCB อันดับ9 LHFG นะครับอันดับที่10คือ Tisco อันดับ11คือเกียรตินาคินนะครับแล้วก็อันดับ12รั้งท้ายตอนนี้คือเบหรือว่ากรุงศรีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับพอผมดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ผมก็พูดถึงงบปี2566เนาะตรงนี้คือประมาณการนะครับจากคราวก่อนนะครับที่ผมเคยทำคลิปกันเอาไว้ด้วยนะว่าคาดว่าน่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแน่นอนที่สุดครับตัวเปอร์เซ็นต์ YOY เราจะเห็นว่านี่ซอร์ตมาแล้วครับจากมากมาหาน้อยเนาะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ DIV คือเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดถ้าเกิดว่าผมดู YOY เนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โฮ CIMB เนี่ยเติบโตขึ้นมาเยอะมากๆนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่กำไรเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1,600 ล้านโตขึ้นมาถึง 2,800 ล้านในขณะที่ Expect ที่คาดว่าจะมาก็ 2,520 แปลว่าโตกว่าคาดนะถือว่าโตมากๆเลยนะแต่หุ้นตัวนี้เนี่ยไม่จ่ายปันผลนะพอไม่จ่ายปันผลเนี่ยผมก็ตัดคะแนนนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าแน่นอนครับสไตล์ของผมก็เน้นลงทุนระยะยาวด้วยใช่ไหมหุ้นที่ผมถือผมก็อยากกินปันผลบ้างมันอาจจะไม่ได้มากนะแต่ว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันรวมหลายๆปีเข้าบางทีมันก็มากมายมหาศาลระดับหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีจ่ายปันผลมันก็กลายเป็นว่าไอ้ที่เติบโตมาเนี่ยเดิมเนี่ยอาจจะให้แบบเป็นสีเขียวก็คือให้คะแนนบวกแต่พอมาเจอตรงนี้ปุ๊บก็กลายเป็นคะแนนเหลือตรงกลางอะไรเงี้ยกลายเป็นศูนย์กันไปติดลบตรงนี้เนาะและแน่นอนครับถ้าคุณไปดูตัวหุ้น CIMBT นะครับคุณจะรู้ดีนะครับว่าหุ้นตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันมีการติดสัญลักษณ์อยู่ด้วยคือติด cash flow นะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบลงทุนในหุ้นที่แบบมันมีสัญลักษณ์อย่างนี้ข้างหลังอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกคุณเลยนะว่าสำหรับตัว CIMBT มันก็ติดลบไปอีกระดับหนึ่งนะและนั่นถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ให้คะแนนหุ้นตัวนี้นะครับก็เป็นกลางๆแต่ถือว่าไม่โอเคในส่วนตัวสักเท่าไหร่ผมก็เลยข้ามไปเลยครับสำหรับหุ้นตัวนี้แม้มันจะขึ้นอันดับหนึ่งก็ตามทีและกราฟก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะถ้าใครไปพิจารณากราฟแต่ส่วนตัวเนี่ยพอมองพื้นฐานผมคิดว่าไว้ก่อนไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นอันดับที่2ครับคือ KTB นะผมว่าโตขึ้นเกือบ 20% เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าดูดีเทลเนี่ยจาก 36,600 ล้านขึ้นมาถึง 43,800 ล้านนะก็ตีเลขกลมๆไป 44,000 แล้วกันเนาะ 44,000 นะครับซึ่ง expect เอาไว้ก็ประมาณ 44,500 ซึ่งผมมองว่า 44,500 กับ 44,000 ก็ถือว่าใกล้ๆเป้าเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะไม่ถึงเป้าแต่ว่ามันก็เติบโตขึ้นพอสมควรตรงนี้ก็เลยให้คะแนนกันไปในขณะเดียวกันจ่ายปันผลออกมาโอเคเลยนะครับ 3.76% มันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปก็ถือว่าโอเคนะผมก็เลยให้คะแนนไปอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันพอมาถึง2ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า KTB ผมก็เลยคิดว่าน่าเอาไปพิจารณาดูตามมุมมองส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมาดู KTB นะครับนี่เลยครับตรง KTB เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆมันเคยมีแนวต้านรออยู่นะครับอยู่แถวๆประมาณ 20.60 สตางค์เนาะซึ่งแนวต้านนี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญมากๆนะชนถึงประมาณ5ครั้งเลยนะจริงๆมา6ครั้งด้วยแล้วก็ล่าสุดมีย่อแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปแล้วนะครับพูดง่ายๆครับคือมันฝ่าแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ผมเลยมองภาพอย่างนี้ครับโอเคครับหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือราคาของหุ้นตอนนี้เนี่ย RSI มันก็เข้าสู่แดน Overbought แล้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่หนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นเก็งกำไรหรืออะไรยังไงคุณก็ไปลองพิจารณาดูนะสมมุติได้เข้าตอนนี้23 บาทเนี่ยผมก็มองว่ามันมีแนวต้านถัดไปรออยู่แถวๆ24.50 บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็แถวๆสักประมาณ25ปลายๆถึง26อันนี้ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับว่าคุณจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะทำกำไรให้คุณสัก10%ได้หรือเปล่านะครับก็ไปพิจารณาตัดสินใจกันดูให้ดีแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมก็คิดว่าKTB ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมให้คะแนนว่าก็ดูน่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าจะถือยาวไหมอันนั้นก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมกันต่อเอาเองนะครับผมตัวถัดไปครับคือ KBank นะครับก็ต้องบอกว่าให้คะแนนดีเลยนะคือเติบโตขึ้น 15% นะถ้าดูตัวเลข 42,400 มาที่ 48,500 นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า expect ที่คาดไว้นี่มันตีไป 51,000แต่ได้จริง 48,000มันก็เหมือนกับว่ามันก็โตนะแต่ผมก็หักคะแนนไปนิดนึงก็เป็นกลางๆไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็หุ้นตัวนี้มีจ่ายปันผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนครับคะแนนที่มันบวกโดยปกตินะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว expect ในส่วนของกำไรเนี่ยมันต่ำกว่าคาดไปหน่อยนะผมก็เลยให้คะแนนแค่กลางๆเป็นสีเหลืองแต่คำว่าคะแนนกลางๆสีเหลืองไม่ได้บอกว่าห้ามลงทุนนะแต่ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกระโดดเข้าไปยุ่งกับตัว KBank นะครับแน่นอนครับถ้าคุณมาดูในส่วนของทรงกราฟเนาะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคลิปไหนที่ผมเคยตีเอาไว้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมมองเห็นว่านี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะว่าถ้าผมตีสามเหลี่ยม triangle ตรงนี้เกิดขึ้นนะตอนนี้มันฝ่าแนวต้านของสามเหลี่ยม triangle ขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งพอมันฝ่าตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยผมเลยมองภาพอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย KBank ก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่มันฝ่าแนวต้านไปแล้วใช่ไหมก็ทะลุขึ้นไปได้นะครับอาจจะอยู่แถวๆสักประมาณ230แล้วกันโดยประมาณ228 220ถึง230เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าราคาปัจจุบัน160ก็ถือว่ามีแก็ปให้ได้เล่นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะต้องลองไปพิจารณากันดูด้วยมุมของคุณกันให้ดีนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้ RSI ก็ Overbought แล้วด้วยเช่นเดียวกันก็คงต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก่อนที่มันจะไปถึงระดับตรงข้างบนตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้มันทดสอบแนวต้านประมาณ160ถึง175อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องไปพิจารณาตามมุมมองส่วนตัวคุณกันต่อไปนะครับหุ้นตัวถัดไปคือ TTB ครับก็เห็นว่าโตขึ้นประมาณ 14% นะจาก 18,500 โดยประมาณเนาะขึ้นมาถึง
21,000 นะ expect ไว้ก็ 21,200 ผมถือว่าตัวเลขใกล้ๆกันนะไม่ได้ต่ำกว่าคาดมากมายอะไรขนาดนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ตามมุมมองที่คิดเอาไว้นะครับโต 14% มีปันผลอีก 5.5% ก็ถือว่าใช้ได้นะเลยให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นสีเขียวไปก่อนนะครับว่าดูดีมีสกุลเงินชาตินะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของทรงกราฟกันนิดหนึ่งผมก็จะเห็นว่าอะไรหนึ่งสิ่งสำคัญของตัว TTB เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังไว้บ้างเนาะแน่นอนครับตรงนี้มันมีสัญญาณในส่วนของ bearish divergence เกิดขึ้นเนาะซึ่ง bearish divergence ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟมีการย่อตัวลงไปนั่นเองแต่หนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยพอมันย่อตัวลงมามันก็ลงมาทดสอบแถวๆเส้น EMA สีส้มบริเวณนี้นะออกไซด์เวย์ไปสักพักแล้วก็ดีดทะลุขึ้นมาได้แล้วนะครับซึ่งการดีดทะลุขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเหมือนทดสอบประมาณ 1.92 บาทแถวๆนี้ซึ่งถ้าเราไปดูแนวต้านถัดไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าแนวต้านถัดไปจริงอยู่แถวๆช่วง2บาทพอดีเลยช่วง2บาทไปจนถึงประมาณ 2.1 ไม่น่าเกินตรงนี้นะตรงนี้คุณก็อาจจะต้องลองไปพิจารณานะครับว่าแก็บตรงนี้เนี่ยคุณจะทำกำไรจากมันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะมองเป็นโอกาสไหมอันนี้อยู่ที่คุณแต่ถ้ามองเทรนด์กันชัดเจนก็จะเห็นว่าเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นอยู่ในขณะที่ตัว RSI ยังไม่ได้เข้าสู่แดน overbought ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองไปพิจารณาดูสำหรับตัว TTB นะครับและตัวถัดไปคือ BBL ครับที่เติบโตขึ้นประมาณ 8.5% เนาะจาก 41,600 ขึ้นมา 45,200 นะครับแต่หนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยก็ตัวเลขตรงนี้เนี่ย expect ไว้ 46,000 ซึ่ง 46,000 กับ 45,000 ผมถือว่ามันยังไม่ได้ดิฟกันมากมายนะถือว่ายังไม่ได้ดิฟกันมากมายนะยังถือว่าพอหลับตาข้างหนึ่งได้ก็เลยคิดว่าให้คะแนนไปก็ได้เป็นสีเขียวไปแล้วก็เปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย 4.5% นะก็เลยมองภาพว่าBBL งั้นผมให้คะแนนเป็นสีเขียวมานั่งพิจารณากันดูดีกว่านะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอผมมาดูทรงกราฟนะครับทรงกราฟเนี่ยมันก็จะบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าโอเคนี่คือตัว BBL เนาะแนวรับเนี่ยผมตีขึ้นมาแล้วแนวต้านเนี่ยตีขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะอยู่บริเวณสามเหลี่ยม triangle เนาะอาจจะต้องมาดูแท่งปิดมันตรงนี้นะว่ามันจะยืนฝ่าแนวต้านตรงนี้สักประมาณ153 155อะไรเงี้ยเนาะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ MACD คุณจะเห็นชัดเจนนะว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มตัดแท่งเขียวขึ้นมาแล้วผมเลยมองภาพว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็เป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถฝ่าตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยจากการ projection ที่เกิดขึ้นก็มองภาพว่าราคามีโอกาสวิ่งไปถึง200 บาทนะปัจจุบัน155ก็อาจจะเป็นแก็ปให้คุณลองพิจารณากันดูนะครับเพราะว่า RSI ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าสู่แดน overbought ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูให้ดีนะครับในส่วนของตัว BBL นะครับผมตัวถัดไป TCAP ที่ขออนุญาตยังไม่พูดนะเพราะด้วยความที่งบยังไม่ได้ออกอะไรเนาะก็เลยขอข้ามไปก่อนถัดมาคือตัวไทยเครดิตนะครับซึ่งต้องบอกนะครับการเติบโตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันโตยังไม่ถึง 5% เลยซึ่งพอมันโตไม่ถึง 5% เนี่ยผมก็เลยให้แค่สีเหลืองนะและหุ้นตัวนี้ไม่จ่ายปันผลด้วยโอ้โหก็ติดลบเข้าไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยตัวไทยเครดิตผมเลยไม่พิจารณานะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมเนาะในขณะเดียวกัน SCB ครับโอ้โห1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นตีไป 1% นะครับจาก 43,500 ก็ยังอยู่ประมาณ 43,900 ก็คือทรงๆว่าอย่างนั้นดีกว่าแต่คาดเอาไว้เนี่ยที่ 42,900 นะก็ตีไป 43,000 นะครับพูดง่ายๆครับเขาอยู่ในระดับตามคาดที่เขาประมาณการเอาไว้ก็ถือว่าโอเคนะอาจจะไม่ได้โตมากไม่ได้คะแนนเป็นสีเขียวแต่ก็ไม่ได้ติดลบไม่ได้อะไรนะก็เลยให้เป็นสีเหลืองไว้แต่ปันผลเขาเนี่ยโอ้โหคุณพี่ซัดไป 8% เลยนะครับซึ่งจากเดิมคะแนนอาจจะเป็น0เนาะพอบวกกับส่วนของปันผลผมก็เลยงั้นพิจารณาก็ได้ SCB นะให้คะแนนเป็นสีเขียวกันไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของทรงกราฟ SCB เหมือนเดิมเลยครับผมมีการตีในส่วนของสามเหลี่ยม triangle อีกแล้วนะครับสิ่งที่พบเจอคือจะพบเจอว่าบริเวณแท่ง October เนาะมันฝ่าแนวต้านของสามเหลี่ยม triangle ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า RSI มันก็ยังไม่ได้เข้าสู่แดน overbought ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งสำคัญพอผมทำการ projection เนี่ยก็บอกคุณเลยนะว่าราคา SCB ผมก็เลยเล็งเอาไว้แถวๆ146ถึง150โดยประมาณเนาะก็ตอนนี้ปัจจุบัน125อาจจะมีแก็ปให้คุณเล่นอยู่ก็ลองไปพิจารณากันดูให้ดีนะแต่แนวต้านที่รออยู่ปัจจุบันเนี่ยโซนแถวๆ128ถึง130อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันด้วยนะว่ามันจะสามารถฝ่าแนวต้านกันได้หรือเปล่านะครับแต่ในเชิงของพื้นฐานคุณก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกแล้วกันนะครับว่าfundamental ของมันเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูให้ดีนะครับผมถัดจาก SCB ไปแล้วตัวถัดไปคือ LHFG นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหกำไรเนี่ยไม่เติบโตนะครับก็คือลดลงประมาณ 2% เนาะที่แบบว่าจาก 2,100 เหลือ 2,050 นะก็ดรอปลงมาเนาะแต่
ถ้าพูดแบบตรงๆเนี่ย expect เอาไว้แค่ 1,960 เองมันก็เหมือนกับแบบเกินคาดนะครับซึ่งปันผลเนี่ยมีอยู่ 4%นะตรงนี้เหมือนติดลบตรงนี้ได้คะแนนเขียวมาบวกไปผมก็เลยให้คะแนนตรงกลางนะครับพอมาดูคะแนนตรงกลางตรงนี้เนี่ยแล้วคุณพิจารณา LHFG เราก็จะเห็นว่าโอ้โฮกราฟนี้คุณพี่ร่วงลงเรื่อยๆเลยนะไม่มีแบบดีดขึ้นเลยช็อตที่ดีดขึ้นเนี่ยผมก็มองภาพนะตอนเนี้ยมันเป็น trend ขาลงที่ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ all time low อะว่าอย่างงั้นดีกว่าเนาะมันเข้าแดนแบบ all time low เนาะซึ่งประเด็นสำคัญคือถ้าใครจะเข้าเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนิดหนึ่งนะเพราะผลประกอบการมันก็ไม่ได้ออกมาแบบเก่งหรือเก๋าอะไรขนาดนั้นนึกออกเปล่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเราดูจาก history เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะถ้ามันสามารถยกตัวได้นะแบบโชคดีเนี่ยมันก็คงขึ้นไปถึงประมาณแถวๆเส้น EMA สีฟ้านะอาจจะทะลุเลยไปหน่อยก็ไม่ว่ากันนะแต่ให้มองแถวๆเส้น EMA สีฟ้าตรงนี้เอาไว้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะเสี่ยงคุณก็ลองไปตัดสินใจดูให้ดีนะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นผมคงยังไม่รีบไปหาหุ้นตัวอื่นจะดีเสียกว่าถ้าเกิดมีเฉพาะกลุ่มแบงก์มันก็ยังมีตัวอื่นๆที่แบบดูปลอดภัยมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ LHFG เนาะตัวถัดไปครับคือธนาคาร Tisco นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่โตขึ้นนะครับก็แนวโน้มกำไรน้อยลง 5.5% นะครับจาก 7,300 นะครับเหลือ 6,900 ล้านแต่ถ้าดู 6,900 ล้านเทียบกับ expect ที่คาดไว้ก็ 6,900 ล้านมันก็อยู่ประมาณคาดเนาะอาจจะมีดร็อปลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางก็อยู่ตามตัวเลขที่คาดการณ์เอาไว้แต่ปันผลหุ้นตัวนี้ตีไป 8% นะครับผมก็เลยมองภาพว่าให้คะแนนเป็นสีเหลืองไปก่อนนะครับยังไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถืออยู่แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นจังหวะที่แบบคุณก็เก็บไปเรื่อยๆกินปันผลกันไปแต่หนึ่งสิ่งสำคัญที่เรามองเห็นคืออะไรก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ trend เนี่ยลักษณะของมันก็ออกไซด์เวย์นะแต่เหมือนจะเป็นไซด์เวย์อัพแล้วก็มีแนวต้านที่จ่อตัวตรงนี้อยู่แถวๆประมาณ103บาทนั่นเองแปลว่าแก็ปที่จะมีให้เล่นเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะครับจาก98.75 สตางค์ขึ้นไป103บาทก็ถือว่าแก็ปค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งเนาะซึ่งถ้าใครจะเก็งกำไรเนี่ยมันแปลว่าแก็ปที่คุณมีอยู่อะก็แค่ประมาณ 4% เท่านั้นมันจะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากถือเก็บกินปันผลเนี่ยผมก็มองภาพว่าไม่ต้องรีบครับสำหรับหุ้นตัวนี้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเลยนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูสำหรับตัว Tisco นะครับผมและตัวถัดไปครับคือธนาคารเกียรตินาคินนะครับซึ่งต้องบอกว่าสมาชิกห้องลับนักลงทุนนะก็เคยได้แชร์กันไปนะครับผมก็เคยได้แชร์กันไปหุ้นตัวนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าใครกล้าเก็บเอาไว้นะหุ้นตัวนี้ก็โอ้โฮน่าจะดีดตัวขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับแต่โอเคครับต้องยอมรับครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรดร็อปลงเนาะเพราะว่ามันก็มีข่าวมีนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์น่ะหนี้เสียเข้ามาเกี่ยวเนาะ ปี2566เนี่ยมันกำไร 5,400 ล้านก็ดร็อปลงมาตีไป 5,000 ล้านเนาะก็คือเกือบ 10%นต์นะครับแต่ expect ที่คาดไว้คือ 4,800 ก็ได้มา 5,000 ก็ถือว่าดีกว่าที่คาดเอาไว้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับในขณะเดียวกันครับปันผลก็ 5.69% นะก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะผมเลยให้คะแนนเป็นสีเหลืองไว้ก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟของ KKP เนี่ยหนึ่งสิ่งที่สำคัญคุณจะเห็นว่าโอ้โฮไอ้ช็อตที่แบบร่วงลงมาระนาวเลยนะตอนนั้นเนี่ยราคาต่ำสุดอยู่ที่37บาทก็ขึ้นมา53.75 สตางค์นะครับก็ตีไปเสียว่าเกือบน่าจะมีสัก30%นะในการดีดตัวขึ้นเป็นอย่างน้อยตอนนี้เนี่ย RSI ยังไม่ได้เข้าสู่แดน Overbought นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บกินเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าจุดที่คุณเข้าซื้อไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าถามว่ามันมีโอกาสจะไปต่อได้ไหมคุณก็คงต้องลุ้นให้มันฝ่าเส้น EMA ตรงนี้ก่อนครับแถวๆ56 บาทถ้ามันยืนเหนือได้ครับมันก็จะมีโอกาสไปต่อนั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ้าถามว่ายืนเหนือไปได้แล้วจะไปลุ้นแถวไหนดีก็สักประมาณ70 กว่าบาทไปเลยรอลุ้นแถวๆนั้นก็เก็บกินปันผลยาวๆกันไปปีละ 5-6% โดยประมาณอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวเกียรตินาคินภัทรนะครับผมตัวสุดท้ายของเราคือธนาคารกรุงศรีหรือว่าเบนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โฮกำไรเนี่ยดร็อปลงตีไป 10% เลยนะจาก 33,000 ล้านเหลือประมาณ 29,700 ล้านเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ expect เอาไว้ที่ 31,000 ล้านก็คือน้อยกว่าปีก่อนแล้วนะไอ้ตอน expect แต่ของจริงเนี่ยแย่กว่าที่คาดเอาไว้เสียอีกนะครับปันผลมีอยู่ 3.56% นะครับตัวนี้ก็สีเหลืองไว้ให้เช่นเคยนะครับแต่หนึ่งสิ่งสำคัญนะครับสำหรับตัวเบเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะว่าโอ้โฮถ้าหลุดจากโควิดมานะครับมันดีดตัวขึ้นเสร็จปุ๊บแนวโน้มตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นขาลงนะดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เส้น EMA สีฟ้านะพร้อมจะตัดลงเส้น EMA สีเขียวอยู่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง
สีฟ้ามันจะสั้นกว่าเส้นสีเขียวเนาะอันนี้นั่นหมายความว่ายังมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อคงต้องไปลุ้นกันนิดหนึ่งนะครับซึ่งแปลว่าตามมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยเบเป็นผมไม่ได้รีบแล้วกันนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนมากเพราะว่าสถิติผลประกอบการเขาก็ไม่ได้ออกมาดูดีอะแล้วถ้าพูดถึงปีนี้เลยนะปี2567ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ารั้งท้ายที่สุดเลยนะครับแต่หนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเรามาดูนะก็ต้องถือว่าในเชิงภาพรวมนะปี2566เทียบกับปี2567ที่เรียกได้ว่าผมใช้ตัวเลข TCAP เท่ากับ expect ไปนะครับก็จะเห็นว่าแนวโน้มมีโอกาสโตขึ้นอยู่ 7.2% ถ้าเทียบต่อไตรมาสก็ประมาณ 1.8% ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ผมว่าก็ถือว่าโอเคอะนะแต่ถ้าเทียบกับปีก่อนๆน่ะที่เราเคยทำเนี่ยโอ้โฮปีก่อนรอบที่แล้วที่ผมเคยทำของปีก่อนเนาะแบงก์โตตั้ง10กว่าเปอร์เซ็นต์นะ17เกือบ20%เปอร์เซ็นต์เนาะดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยมันดร็อปลงมาเนี่ยมันก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันโตขึ้นเยอะไปแล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ตามสไตล์ของคุณกันดูให้ดีกันแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าใครที่วันนี้คุณฟังสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันแม้มันอาจจะรวดเร็วมันอาจจะแบบเป็นช็อตเป็นแบบสรุปเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับแต่คุณฟังแล้วคุณเก็ตไอเดียนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าถูกจริตกับสไตล์ของผมนะครับต้องบอกว่าช่วงปลายเมษาที่ผมกำลังจะถึงนี้นะครับผมกำลังจะเปิดคลาสใหม่คลาสหนึ่งนะคลาสนี้เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับโดยต้องบอกก่อนนะว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้สไตล์การลงทุนในการคัดหุ้นในการค้นหาหุ้นการลงรายละเอียดพื้นฐานในรูปแบบเดียวกับ Warren Buffett อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถศึกษาได้คุณก็ศึกษากันให้ดีนะครับสำหรับสไตล์ของ Warren Buffett แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะให้ผมครับช่วยแชร์และแบ่งปันตามมุมมองส่วนตัวของผมตามหลักการที่ผมเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวของผมมาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้จากผมนะครับก็ทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า SIS นะครับซึ่งแน่นอนครับคลาสจะเปิดช่วงปลายเมษายนนะครับแต่แน่นอนครับราคาจะมีการค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเดือนด้วยเช่นเดียวกันก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและแน่นอนครับใครที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับหรือเป็นลูกศิษย์ของผมคุณก็จะได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมเลือกสิ่งที่ผมใช้ครับมันทำให้ผมสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนเติบโตขึ้นในช่วง10ปีที่ผ่านมาในระยะยาวโดยเฉพาะยิ่งการลงทุนในหลายๆทรัพย์สินด้วยเช่นเดียวกันเพราะเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ทั้งการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือการลงทุนในตลาดหุ้นนอกด้วยเช่นเดียวกันหรือกระทั่งทรัพย์สินอื่นๆมันสามารถเอา mindset ไปปรับใช้กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ขอให้โชคดีได้มีโอกาสพบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม